บางครั้งร่างกายของเราก็พยายามส่งสัญญาณเล็กๆให้เรารู้ว่าถึงเวลาต้องพักแล้วหากคุณตื่นมาแล้วรู้สึกเพลียปวดเมื่อยทั้งที่ไม่ได้ออกแรงหรือไม่มีสมาธิและหงุดหงิดง่ายขึ้นโดยไม่รู้ตัวบางคืนหลับไม่สนิทหรือรู้สึกไม่มีแรงแม้ไม่ได้ทำอะไรมากทั้งหมดนี้คือวิธีที่ร่างกายกำลังขอให้คุณชะลอและพักบ้างการนวดคือหนึ่งวิธีง่ายๆที่ช่วยปลดล็อกความตึงกระตุ้นระบบประสาทและพาร่างกายกลับสู่สมดุลอีกครั้งที่ JM Massage Studio เราเชื่อว่าการให้ร่างกายได้พักคือของขวัญเล็กๆที่คุณควรมอบให้ตัวเองครับ